ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวดันไว้ดันไว้ลูกแม่คะพ่อจะเข้ามาแล้วทำไมดีดันไว้ลูกดันไว้อย่าให้พ่อเข้ามาเด็ดขาดนะไปถอยปัดไม่ต้องห่วงนะคะพวกเราตำรวจจากสน.อาเขตเดี๋ยวพวกเราจะรีบจัดการให้นะคะเร็วๆนี่ตำรวจมิลินอยากเล่นซ่อนหาไหมลูกหนีไปจนได้เดี๋ยวนะซิงหนีไปคนเดียวแสดงว่าลูกผมต้องอยู่ในนีนั่นแหละเอาลูกไปซ่อนไว้ไหนคุณจะทำอะไรมิลินนี่จะบ้าเหรอถึงแม้ว่าฉันจะไม่ใช่แม่แท้ๆของเขาอะแต่ฉันก็รักเขานะโหมิลินลูกลูกจะไปอยู่ที่ไหนเนี่ยคุณมีแผนอะไรกันแน่แผนเผินอะไรของคุณฉันแค่ต้องการหนีออกมาจากคุณเท่านั้นอะแต่ตอนนี้เราช่วยกันตามหาลูกก่อนดีไหมไปสิหมดเอ๊นั่นกล่องอะไรอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวก่อนต้องระวังตัวด้วยจะหนีไปไหนอุ้ยไอ้ป๊อปตกใจหมดแหมแบบนี้ทำตกใจนะแล้วลูกฉันอยู่ไหนวะผมซ่อนไว้อย่างดีไม่ต้องห่วงหรอกดีถ้าเรามีนางเด็กนั่นนะเราก็จะสูบเลือดสูบเนื้อไอ้แก่นั้นได้ตลอดคุณนี่มันสุดยอดจริงๆเลยนะหลอกให้ไอ้แก่มันรักแล้วก็หลอกเด็กนั่นให้เชื่อว่าเป็นแม่จริงๆแต่กว่าจะมีวันนี้ได้ก็ใช้เวลาไม่น้อยเลยนะนั่นเสียงมิลินนี่ป๊อปแกเอาลูกไปซ่อนไว้ที่ไหนบนดาดฟ้าน่ะไม่ต้องห่วงหรอกนะมันปลอดภัยดีปลอดภัยบ้าอะไรไม่ได้ยินเสียงกรี๊ดหรอหยุดเดี๋ยวนี้นะมิลินนี่
อยดูนะฉันจะเลือกหนึ่งที่สุดนี่คุณซ่อนลูกไว้ในนี้เหรอคะเออก็ใช่ไงพวกแกเนี่ยโดนจับแน่ข้อหาฆาตกรรมเด็กก็พวกเราไม่รู้นี่ว่ามีเด็กอยู่ในนี้อ๋อนี่คุณเองเหรอที่เป็นคนจับเด็กมาอะไรไม่ใช่ไอ้ป๊อปทำไมมึงโง่อย่างงี้วะมึงจับเด็กยัดใส่ในกล่องเนี่ยนะมึงใช้สมองส่วนไหนคิดเอาก็ผมก็เอาเด็กมาซ่อนตามที่คุณบอกแล้วไงที่ลับๆไม่มีใครเห็นไม่ใช่หรอโอ๊ยหัวจะปวดนี่มึงจะบ้าเหรอถ้าเราไม่มีไอเด็กนั่นอ่ะเราจะเอาอะไรไปเป็นข้ออ้างมาถ่วงเลือดถ่วงเนื้อแก่นั่นเหรอฮะเออวะคิดว่าสินี่คุณไม่ได้รักสามีกับลูกเลยเหรอคะพ่อไม่ลูกติดแบบนั้นอ่ะใครแล้วก็บ้าละอย่าโลกสวยไปหน่อยเลยหนูไม่คิดเลยนะว่าหนูจะได้ยินคำพูดนี้ออกจากปากคนที่หนูเรียกว่าแม่มิลินพี่แป๊ะผมคิดผิดจริงๆที่เลือกคนอย่างคุณมาเป็นเมียคุณมันก็ผู้หญิงหน้าเงินดีๆนี่เองผมไม่ต้องการคุณอีกต่อไปไม่นะพี่แป๊ะพี่แป๊ะซินขอโทษแต่พี่แป๊ะอย่าเลิกกับซินเลยนะถือว่าเห็นแก่มิลินเถอะมิลินเขาต้องการแม่นะพี่ไม่เป็นไรค่ะหนูมีพ่อแค่คนเดียวก็พอหนูไม่ต้องการแม่แบบนี้คุณตำรวจครับจับ2คนนี่ไปเลยข้อหาสมรู้ร่วมคิดลักพาตัวเด็กไม่นะไม่นะมิลินมิลินต้องมีแม่นะลูกมิลินแม่อยู่นี่มิลินเฮ้ยปล่อยสิเดี๋ยวขอโทษนะคะที่ทำให้พ่อต้องเป็นห่วงหนูตลอดเลยพ่อต่างหากที่ต้องขอโทษหนู